ค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไปมิลค์เวย์ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาวลีโออาร์เอสระยิบระยับดูเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตที่สุดจบจักรวาลมีเส้นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้ไปรอไปกับเธอมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอร้องบทเพลงแล้วนั่งคลอเคลียร์กับการจุดทัดแสนตะการไปด้วยกันไหม